ครับ สวัสดีครับผมวันนี้มาถ่ายบรรยากาศฝนตกให้ดูกันนะครับผม เป็นพายุโนอึนนะครับ ที่เข้ามาประเทศไทยตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ อันนี้เป็นจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ฝั่งโรงแรมพรหมพิมานนะครับ ตอนนี้ฝนก็ยังตกหนักอยู่นะครับ ทั้งวันทั้งคืนนะครับ ดูลักษณะแล้วน่าจะตกทั้งวันนะครับครับทางรถไฟนะครับ น้ำก็จะเยอะหน่อยนะครับฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีลมเท่าไหร่นะครับมีแต่ฝนตกมาทั้งวันเลยนะครับขับรถก็ใช้ความระมัดระวังนะครับไม่ควรใช้ความเร็วนะครับอันตรายนะครับจะเป็นสารกลางจังหวัดศรีสะเกษนะครับต้นโพสารกลางจังหวัดศรีสะเกษข้างหน้าจะเป็นแยกสะพานขาวนะครับไฟแดงข้างหน้าเป็นสะพานขาวนะครับนี่เป็นจังหวัดศรีสะเกษนะครับผมจังหวัดศรีสะเกษในวันที่พายุโนอึนเข้านะครับเหมือนกับหลายๆจังหวัดนะครับในประเทศไทยนะครับณเวลานี้วันนี้ไม่ได้ถ่ายรถนะครับพอดีรถถ่ายไปแล้วเมื่อวานนะครับยังไม่ค่อยมีรถเข้าในช่วงนี้ครับก็มาถ่ายบรรยากาศในเมืองให้ดูก่อนนะครับก็มาทำธุระในเมืองด้วยวันนี้นะครับเป็นวันศุกร์ที่18เดือนกันยายนนะครับ2000พศ2563นะครับพายุโนอึนนะครับกำลังเข้าศรีสะเกษเป็นกำลังเดินทางกลับที่ทำงานนะครับเป็นโฮมมาร์ทนะครับน้
เยอะแล้วนะครับ จะล้นมาถนนแล้วครับตอนนี้ ซ้าย เป็นไฟแดง3 แยกพืชสวนนะครับก็ใกล้ถึงที่ทำงานแล้วนะครับครับถึงแล้วนะครับโอ้น้ำล้นเลยนะครับ ตอนนี้น้ำล้นคลองเลย ดูน้ำก่อนนะครับแป๊บหนึ่งน้ำล้นเลยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ